สวัสดีครับอันนี้เราอยู่จุดชมวิวดอยเสมอดาวผาหัวสิงนะครับเขาหัวสิงให้ภาพบรรยายนะครับว่าคนเยอะหรือเปล่านี่ผมเดินมาจากเขาลูกนู้นแล้วขึ้นมาดูจุดชมวิวเขาหัวสิงเนี่ยครับเขาหัวสิงคนเยอะครับคนเยอะมากเต็มพื้นที่กลางเต็นท์ของอุทยานครับบริเวณนู้นนะครับคือพื้นที่อำเภอนาน้อยนะครับนู่นนะครับซ้ายมือดอยเสมอดาวนะครับทะเลหมอกเอาที่แล้วเมื่อกี้ก๊อกหนึ่งเจ๊แต่เริ่มออกแล้วแต่ยังไม่ย้อนใช่ไหมเลยมาเมื่อกี้ตรงนี้ไม่เห็นเลยไปนู้นรู้ตรงเพราะว่าได้กว่าปกติให้มันรู้ถึงความแตกต่างมึงมาข้างบน